วัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอน1 ลิตรนะครับผมเป็นขยะที่บรรจุน้ำยาทางการเกษตรนะครับทิ้งไปเป็นขยะนี่ก็สร้างปัญหาแก่โลกเรานะครับก็คือนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน1 ลิตรครับผม